โรงเรียนลำพูราเริงวิทย์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมเลขที่ 158 หมู่ที่ 3 ตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 13 กระทรวงศึกษาธิการ มีนักเรียนทั้งหมด 283 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 12 ห้องเรียน ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2526 เนื่องจากสภาตำบลได้พิจารณาเห็นว่าตำบลลำพูรามีประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่นและมีโรงเรียนระดับประถมศึกษาอยู่ในรัศมีโดยรอบ 10 กิโลเมตรหลายโรงเรียนจึงเห็นว่าควรมีโรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อเปิดรับนักเรียนในท้องถิ่นอันเป็นการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจแก่ผู้ปกครองอีกด้านหนึ่งปัจจุบันโรงเรียนลำพูราเริงวิทย์ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการอุไรวรรณทองเสน่ห์ประกอบด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพตรงกับงานที่ได้รับมอบหมายและมีจำนวนเพียงพอได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ1คนครูชำนาญการพิเศษ5คนครูชำนาญการ10คนครู5คนพนักงานราชการ2คนลูกจ้างประจำ3คนและลูกจ้างชั่วคราว4คนนักเรียนโรงเรียนลำพูราเริงวิทย์เป็นนักเรียนมีจิตสาธารณะมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพัฒนาชุมชนสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและกิจกรรมอื่นๆแต่ทว่านักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนและมีสภาพครอบครัวหย่าร้างผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่นปลูกยางพาราปลูกผักและรับจ้างขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะสนับสนุนด้านการเรียนอย่างเต็มศักยภาพนักเรียนส่วนหนึ่งยังต้องทำงานในวันหยุดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและจุนเจือครอบครัวทำให้นักเรียนบางส่วนประสบปัญหาออกกลางคันรวมไปถึงนักเรียนยังขาดแรงจูงใจในการเรียนเพราะไม่เห็นโอกาสในการศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพอย่างไรก็ตามผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ส่วนใหญ่มีผลคะแนนเฉลี่ยของแต่ละรายวิชาเพิ่มขึ้นสภาพชุมชนและสังคมโรงเรียนลำพูราเริงวิทย์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลซึ่งมีสถานประกอบการที่เป็นแหล่งสินค้าโอท็อประดับจังหวัดและประเทศเช่นหมูย่างขนมเค้กขนมจีบชุมชนรอบนอกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่นปลูกยางพาราปลูกผักและรับจ้างปัจจัยดังกล่าวนับเป็นโอกาสของโรงเรียนที่จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นโรงเรียนทำมาหากินจากผลการวิเคราะห์บริบทภายในและภายนอกของโรงเรียน SWOT Analysis พบว่าสถานภาพของโรงเรียนอยู่ในตำแหน่งเครื่องหมายคำถาม question mark เอื้อแต่อ่อนเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกว่าสถานศึกษามีจุดอ่อนภายในแต่มีโอกาสภายนอกที่พร้อมให้การสนับสนุนหากได้รับการปรับปรุงแก้ไขจะนำไปสู่การสร้างจุดแข็งและโอกาสในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษาต่อไปโรงเรียนลำพูราเริงวิทย์เล็งเห็นว่าโครงการภูมิรู้ภูมิถิ่นวิถีทำกินลำพูราตามแผนการพัฒนาโรงเรียนประชารัฐยึดโยงกับบริบทของโรงเรียนและวิถีชีวิตของนักเรียนและชุมชนผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยการมีส่วนร่วมของภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชนและภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อสานพลังประชารัฐเสริมสัมพันธ์ชุมชนสร้างความเข้มแข็งด้านการศึกษาและสังคมอย่างยั่งยืนซึ่งสอดคล้องกับนโยบายโครงการโรงเรียนประชารัฐ